ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามช่องทัวร์ไลน์ทุกท่านนะครับวันนี้เรากำลังจะเข้าไปอรดารีสอร์ทนะครับเป็นรีสอร์ทที่อยู่อำเภอคลองใหญ่ก็มีหาดส่วนตัวเป็นหาดบานชื่นนะค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ราคาไม่แพงเนาะเป็นยังไงกันบ้างก็ไปติดตามเดี๋ยวก็จะรีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับมีห้องนอนข้างบนห้องนอนข้างล่างนะก็จะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับเดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามชมกันเลยช่องทัวร์ไลน์ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามช่องทัวร์ไลน์ทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับช่องทัวร์ไลน์วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่หาดบานชื่นนะครับอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะครับซึ่งเป็นหาดทรายขาวนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่อรดารีสอร์ทอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดก็คือหาดบานชื่นนะครับตราดนะหาดจังหวัดตราดนะครับออกจากอำเภอคลองใหญ่มาเนี่ยสักประมาณ10 กว่าโลนะ10 กว่ากิโลแล้วจากทางหลวงหมายเลข3หรือถนนสุขุมวิทเข้ามาเนี่ยประมาณ1.5 กิโลนะครับก็จะมาเจอบริเวณนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทที่ติดชายหาดนะครับก็เป็นยังไงเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรีวิวเนาะโอเคครับช่องทัวร์ไลน์ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางครับเป็นบริเวณลานจอดรถนะครับนี่มีลิง2 ตัวถือกระเป๋าเรียบร้อยเตรียมเข้าห้องพักนะครับนี่ก็เป็นที่จอดรถเนาะโอเคนะครับนี่ก็เป็นคุณน้องรักกำลังประสานห้องพักอยู่นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ฟรอนต์นี่นะครับโอเคเปิดห้องได้เลยครับพี่เปิดให้แล้วเปิดให้แล้วลงห้อง8กับห้อง9ไปนะครับนี่บริเวณฟรอนต์นะมานั่งเล่นชิวๆได้โอเคเดี๋ยวจะไปพาไปที่รีสอร์ทบริเวณรีสอร์ทนะครับตัวลายนะวันนี้เรามาพักอยู่ที่อรดารีสอร์ทนะคะซึ่งอยู่ที่หาดบานชื่นเนาะซึ่งเป็นรีสอร์ทที่อยู่ติดชายหาดจะมีหาดเล่นน้ำส่วนตัวตรงนี้ทรายก็จะเป็นสีขาวสะอาดเนาะเล่นน้ำสบายซึ่งในจุดตรงที่เราพักจะเป็นในส่วนของวิวการ์เด้นจะเป็นวิวการ์เด้นแต่ถ้าเป็นซีการ์เด้นก็จะอยู่ด้านหน้าแต่พอดีจองไม่ทัน เราเลยได้ตรงวิวตรงนี้นะคะซึ่งห้องพักเนี่ยมากี่ครั้งก็ประทับใจนะเพราะว่าข้างในเนี่ยเขาก็จะมีเป็นห้องพักตรงพักจะเป็นชั้นลอยนะจะเป็นชั้นลอยข้างในก็มีสิ่งมีความสะดวกเนาะด้านหน้านี่ก็จะมีโต๊ะนั่งชิวๆนั่งชิวนะมีเตียงนะคะไว้นั่งชิวๆได้เนาะห้องละเท่าไหร่ช่วงนี้1,200ถ้าเป็นการ์เด้นวิวเนี่ยจะ1,200นะ1,200ถ้าเป็นหลังใหญ่จะ2,000จะถ้าจะไม่ผิด2,400 2,400ไปอันนี้มีนะจะมีทีวีตู้เย็นโซฟานี่มันจริงกว้างนอนได้เลยเหมือนบ้านหลังนึงครับใช่เหมือนบ้านหลังนึงเหมือนทาวน์เฮาส์หลังนึงตรงนี้ชั้นลอยใช่ไหมชั้นลอยเป็นห้องนอนนะจะมีที่นอนอยู่ข้างบนพาขึ้นไปอันนี้ก็มีตู้เย็นเหมือนบ้านหลังนึงนอนห้องน้ำเขาจะน่ารักมากที่นี่เป็นดูตัวเล็กจะพามาลีโอ้โหเป็นไงนี่นะครับมาทีไรก็จะสวยงามเอาไว้ผ้าดูข้างห้องอาบน้ำมาลูก
นี่นะครับห้องน้ำเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ใช่มีบันไดให้ปีนด้วย นี่นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เก็บเขาจะ นี่ ตัว นะครับ บันไดเอา ประมาณนี้ สวยมาก เมื่อก่อนนี่จะไม่มีมุงตอนนี้มีมุงแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีรีสอร์ทข้างๆมาแล้วเมื่อก่อนจะเปิดโล่ง จะเปิดลูกอีกอย่างหนึ่ง อ๋อโอเคไป เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนนะคะ อันนี้ชั้นบนนะห้องนอนโอ้โหคนรีวิวเยอะจังเลยวันนี้ จังเลยอืม ไปดูตามเด็กๆไปดู นี่ค่ะคุณเพื่อนเท้าอยู่กระป๋องอยู่เลย อ้าวนี่นะครับ ห้องนอนก็ที่นอนก็จะอยู่นอนอยู่นี่เด็กๆเสียงเงียบหน่อยครับ นี่เลยฟังแม่ไม่รู้เรื่องเลยครับ ตัวแสบ นี่ไงแอร์ตัวใหญ่อยู่นี่ ตัวใหญ่เนาะเพราะว่ามันต้องลงไปถึงข้างล่างนะแอร์เนาะ เป็นไง เนี่ยก็เป็นดีไซน์ของที่นี่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลย ใช่ จะเป็นบ้านพักจะเป็นลักษณะนี้ทุกหลังเนาะเป็นอย่างนี้ทุกหลังเลยนะคะ นี่นะครับ นี่ ข้างล่างนี่ ม ก็ อง เป็น แผนลงข้าง เส ล่าง วนาเนาะ นี่นะครับเอาไปข้างล่างเรา ยังไม่ได้เก็บอะไร โอเคโอเค ก็มาเป็นพอจะเป็นแนวทางได้นะครับ เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศรอบๆให้ชมอีกนี่บรรยากาศ โอ ห้อง เคไม่เปิดน่ะ อาหารเช้านี่เราต้องสั่งไว้ก่อนนะ ช่วงเย็นนะครับ นี่ก็เป็นหาดนี่เป็นหาดส่วนตัวและอย่างที่บอกว่าหาดบ้านชื่นเนี่ยเป็นหาดทรายที่ขาวที่ความขาวๆนะครับนี่ก็จะมีที่นั่งด้วยนะครับ ฟินกันไปนะครับ ฟินเฟอร์ตามนั้นนะครับ นี่ความสวยงามของหาดบานชื่นยามเย็นนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องอันนี้ก็เหมือนเป็นหาดส่วนตัวเลยนะครับประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชายหาดตอนนี้เป็นบริเวณชายหาดส่วนตัวของอรดารีสอร์ทนะครับเดี๋ยวจะแพนให้ดูนะตัวนี้ก็จะมีขอให้ท่านผู้ชมก็จะมีจุดนั่งชิงช้าของอรดารีสอร์ทนะครับอยู่ด้านหลังเนาะบริเวณชายหาดนะครับเดี๋ยวจะแพนให้ดูนะครับนี่ฟินมากครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะตรงนี้ก็จะดูแสงดูหน้านวลหน่อยเพราะว่าดวงอาทิตย์จะอยู่ด้านหลังผมด้านหน้าผมเนี่ยนะครับที่เป็นแม่น้ำทะเลนะตรงนี้ก็จะหน้าดำหน่อยนี่นะครับดวงอาทิตย์ก็จะไปทางนี้นะครับทางนี้ด้านตรงนี้ก็จะไปหาดบานชื่นที่โซนที่โซนหาดบานชื่นหมดแหละแต่จะไปจุดที่แบบเป็นร้านอาหารนะครับแล้วก็เป็นค่ายทหารไปทางด้านนี้นะส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นไปตัวอำเภอคลองใหญ่นะครับที่ไปหมู่บ้านหาดเล็กนั่นแหละครับนี่เด็กๆก็เล่นน้ำทะเลกันโซนนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทอยู่ด้านหลังของอรดานะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากมาพักผ่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูทรายนะแบบโอ้ยขาวมากที่นี่นะครับละเอียดนะครับ
นะครับหาดที่นี่ก็จะแบบสวยใสนะครับหาดจะทรายขาวละเอียดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะละเอียดขนาดไหนนะครับ น้ำก็จะใสเป็นธรรมชาติมากเวลาท่านเล่นก็จะเจอตัวเคยก็คือกุ้งตัวเล็กๆนะครับนี่มาแหวกว่ายให้เห็นให้จับเล่นได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่มีร้านอาหารห้องอาหารของรีสอร์ทนะครับนี่ถ้าสั่งข้าวต้มนะครับสั่งข้าวต้มท่านจะได้ไข่กระทะด้วยนะนี่แล้วพวกเด็กๆก็จะกินอะไรเบรคฟาสต์นะครับนี่เด็กน้อยพี่หมอก็กินอิ่มเรียบร้อยนะครับนี่ก็ผู้ที่มาพักเนาะนี่นะครับแต่นู่นก็ริมชายหาดตอนนี้สายๆแล้วนะครับ9 โมงกว่าละก็ยังไม่ถือว่าร้อนนะอากาศที่นี่ไม่เหนียวตัวก็ดีหน่อยโอเคอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้คลิปใหม่ๆจากพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ไงล่ะไม่มีจุ๊บๆเหรอลูกผมมีเมื่อย